นี่ถือกรรไกรแบบนี้ก็คือจะคุยเรื่องของการตัดรากค่ะช่วงนี้แมวอยู่ในช่วงที่เปลี่ยนกระถางให้กับยิมโนแล้วก็แอสโตแล้วก็อื่นๆด้วยค่ะที่มีอยู่ในโรงเรือนค่ะทีนี้วันก่อนก็ถึงคิวของน้องแอสโตค่ะก็เขียนไปถามคุณปิ๊บซึ่งคุณปิ๊บเนี่ยได้สอนเรื่องการตัดรากยิมโนมาแล้วก็เขียนไปถามคุณปิ๊บว่าแล้วควรจะตัดรากยังไงนะเพราะว่าระบบรากเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะคุณปิ๊บก็ได้ความรู้มาแมวก็มาทำหน้าที่ส่งต่อความรู้ค่ะสเต็ปแรกนะคะเรามาดูกันก่อนว่าระบบรากของยิมโนเนี่ยค่ะกับของแอสโตเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะคะเพราะมันจะทำให้เข้าใจเลยค่ะเขาแตกต่างกันก็จะแกะต้นนี้ออกมาดูนะคะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารากเขาว่าออกอะไรแค่ไหนแล้วนะคะตอนนั้นที่เอามาเนี่ยเรียกว่าซื้อมาจากสวนแล้วสวนแห่งหนึ่งนะคะที่ไม่ได้เป็นที่รู้จักอะไรตอนแกะออกมาเนี่ยโอ้โหมีแมลงอะไรก็ไม่ทราบนะคะเต็มไปหมดเลยค่ะก็เลยต้องมีความจำเป็นต้องตัดรากเขากุดเลยเพราะว่ามันแบบมีแมลงมากินเยอะนะคะนี่ก็เป็นแบบรากใหม่ที่เขางอกออกมาก็จะเห็นว่ายิมโนเนี่ยเป็นแบบเขาจะเป็นรากฝอยแบบนี้เลยเนาะนี่พอเป็นรากฝอยแบบนี้อย่างที่คุณปิ๊บบอกไว้ก็คือว่าดูลักษณะรากเขาว่ามันเป็นยังไงนะคะถ้ารากเขาไม่ได้มีอยู่ในสภาพดีแล้วเนี่ยเราก็ตัดแบบอย่างนี้ได้เลยนี่อันนี้ไม่ตัดจริงนะคะไม่ตัดจริงค่ะก็จะตัดแบบนี้นะคะเดี๋ยวลองแกะของแอสโตมาดูก่อนนะรากของแอสโตเนี่ยมันจะเป็นไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าศัพท์ว่าอะไรนะคะแต่ว่าเขาจะมีรากใหญ่อยู่ตรงกลางเนี่ยค่ะเขาจะเป็นรากใหญ่แล้วก็ถึงจะแตกออกมาเป็นรากฝอยดูสิอันนี้โหรากยาวเฟื้อยเลยนะคะถ้าเทียบกันนะอันนี้ต้นใหญ่นะต้นใหญ่แต่ว่าเป็นรากฝอยเนี่ยที่อันนี้ต้นเล็กเลยแต่มีรากใหญ่อยู่ตรงกลางยกเว้นว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อแอสโตมาแล้วไม่มีรากใหญ่ๆแบบนี้แสดงว่ามันมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งมาก่อนหน้านี้แล้วมันถูกตัดจนกุดมันก็เลยจะไม่มีรากใหญ่มันถูกตัดออกไปนะคะอันนี้จะให้เห็นรากที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยเราควรจะมองมุมนี้หรือเราควรจะมองมุมนี้ดีครับพี่นันหายขึ้นอันนี้ก็จะเห็นเลยว่าโหแตกต่างกันมากนะคะอันนี้เป็นระบบรากฝอยนะคะยิมโนเนี่ยเป็นระบบรากฝอยนะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็นระบบรากใหญ่แล้วก็ค่อยมีรากฝอยออกมานี่โอชัดเจนมาก2ต้นนี้เนี่ยเป็นคุณน้องที่เป็นดอกเห็ดอยู่แล้วเนี่ยตอนนี้ นี่ชัดเจนมากเลยเราเข้าใจแล้วนะว่าระบบรากเนี่ยของกระบองเพชรเนี่ยมันมีความแตกต่างกันนะคะสำหรับสายพันธุ์อื่นๆเวลาที่เราเปลี่ยนดินเราก็เปลี่ยนกระถางเนี่ยค่ะก็ลองแกะออกมาดูนะคะลองมาศึกษาค่ะแมวเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปรากมากเลยค่ะอันนี้ของยิมโนเรารู้แล้วเนาะจากที่คุณปิ๊บเคยพูดไว้ในคลิปตอนเรื่องของการปลูกยิมโนนะคะอันนี้เดี๋ยวแมวจะแปะลิงก์ไว้ด้านบนตรงนี้นะคะทีนี้มาดูคุณน้องแอสโตรว่าแล้วตัดรากยังไงนะคะก็คุณน้องแอสโตรเนี่ยอย่างนี้แบบที่1ก็คือเราจะไม่ได้ตัดรากแกนหลักใหญ่ของเขาเลยนะคะและนี้รากก็ยังดีอยู่นะคะน้องก็ยังงอกงามเจริญเติบโตสวยงามน่ารักก็จะตัดเฉพาะรากฝอยออกไปแบบนี้ให้เหลือประมาณ 1-2 เซนนะคะมีอันนี้นะคะอันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมคะตัดเฉพาะรากฝอยออกไป 1-2 เซนนะคะทีนี้ก็จะมีบางอันที่เราก็ตัดรากเขาตัดปลายของรากใหญ่ออกไปนะคะแต่ก็ไม่ได้โดนตรงโคนรากใหญ่อะไรตรงนี้นะก็เป็นแบบว่ารากปานกลางรากปานกลางเนี่ยตัดออกไปว่าต้นนี้เนี่ยรากฝอยเนี่ยเกือบออกไปเกือบหมดเลยเพราะว่าตอนที่แกะเขาออกมาเนี่ยน้องเขาค่อนข้างแห้งนะคะรากค่อนข้างแห้งเพราะว่าเจอแดดจ้าเกินไปตอนต้นหนาวที่ผ่านมานี่มีอีกแบบหนึ่งก็คือว่านี่ตัดกุดเลยถามว่าตัดกุดเลยตัดได้ไหมตัดได้ค่ะกรณีที่มีปัญหารากเน่านะคะอันนั้นก็กรณีที่มีปัญหารากเน่าทีนี้ต้นเนี้ยเป็นกรณีพิเศษเรียกว่ากรณีพิเศษละกันเพราะแมวไม่มีปัญหาเรื่องแอสโตของแมวเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องรากเน่านะคะเพียงแต่ต้นเนี้ยตอนที่แกะออกมาเนี่ยรากเขาเนี่ยยาวแบบนี้เลยรากใหญ่เนี่ยยาวแบบนี้แล้วก็มีรากฝอยเนี่ยโผล่ออกมาเต็มไปหมดเลยทำให้เราได้เห็นชัดเลยว่าเราตัดตรงไหนรากเขาก็ออกมาจากตรงจุดนั้นนี่จึงเป็นเหตุผลทำให้เราเข้าใจว่าทำไมต้องตัดรากการตัดรากคือการกระตุ้นให้มีรากใหม่เกิดขึ้น
ซึ่งการมีรากใหม่เกิดขึ้นทำให้ต้นเขาเนี่ยสามารถที่จะดูดซึมสิ่งต่างๆเนี่ยได้ดีแล้วต้นเขาก็โตขึ้นนะคะถ้าเราไม่ตัดเราปล่อยให้เขารากเนี่ยเขาไปเรื่อยๆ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 เนี่ยค่ะแล้วก็พันไปเรื่อยๆเนี่ยถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นไหมก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะคะเขาก็ยังมีชีวิตอยู่ได้เพียงแต่ว่าเขาก็อาจจะโตช้าถ้าเราเห็นว่าเราอยากได้เล็กๆแบบนี้น่ารักแบบนี้เราก็เลี้ยงเอาไว้ก็ได้นะคะทีนี้ต้นเนี้ยมันก็ยาวใช่ไหมคะแล้วมันก็โค้งไปแมวก็ต้องการที่จะเหมือนกับคิดว่าอยากที่จะจัดให้เขาเนี่ยมีรากงอกออกมาใหม่ๆก็เขียนไปถามคุณปิ๊บว่าสามารถที่จะตัดได้ไหมคุณปิ๊บก็บอกว่าตัดได้นะคะเพียงแต่ว่าความแตกต่างระหว่างการที่เราตัดเฉพาะรากฝอยแบบนี้กับตัดรากใหญ่ก็คือว่าแผลเล็กก็ผึ่งแป๊บเดียวก็หายก็ไปปลูกได้ซึ่งก็คือการผึ่งไว้ 1-2 วันนะคะอันนี้ตัดออกไปก็แผลใหญ่ก็เหมือนเวลาที่เราไปผ่าตัดใช่ไหมคะแผลใหญ่ขึ้นก็ต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูมากกว่าเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะต้องใช้เวลาในการผึ่งให้แห้งเนี่ยค่ะประมาณ 4-5 วันแต่อย่าเกิน5วันนะคะเพราะว่าเขาก็จะเติบโตช้าเพราะมันแห้งเกินไปอะค่ะคำว่าผึ่งแห้งก็คือว่าไม่ไปโดนแดดโดยตรงนะคะเรียกว่าถ้าเกิดว่าเรามีโรงเรือนเราก็เอาไว้ใต้โต๊ะหรือถ้าเราไม่มีโรงเรือนเราก็สามารถที่จะเอามาไว้ในที่บ้านได้คือโดนแสงแต่ไม่โดนแดดทีนี้สมมุติว่าคุณไม่มีเวลาคุณต้องปลูกเลยเพราะว่าพรุ่งนี้จะบินไปฝรั่งเศสแล้วไม่ได้สินะเพราะว่ากำลังจะบอกว่าถ้าไม่มีเวลาจะต้องปลูกเลยอย่างเงี้ยตัดรากฝอยออกปลูกได้เลยนะคะแต่ไม่ลดน้ำอย่าลดน้ำวันรุ่งขึ้นนะคะหรือลดน้ำอีก2 วันต่อมาก็ยังได้นะคะคิดง่ายๆมีแผลอยู่ก็ต้องไม่โดนน้ำจริงไหมคะเพราะนั้นก็ต้องให้เขาฟื้นฟูได้เพียงแต่เขาจะฟื้นฟูแบบอยู่ข้างนอกหรือว่าจะไปอยู่ในดินแล้วมีอะไรอีกไหมเกี่ยวกับเรื่องรากมีใครจะสงสัยเลยไหมคะนี่พยายามจะคิดไปว่าแฟนๆรายการเราจะมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับเรื่องรากอีกไหมสายพันธุ์อื่นเดี๋ยวเผื่อเขียนมาถามเรื่องสายพันธุ์อื่นอันนี้ก็ยังไม่มีความรู้อะค่ะก็เว้ากันซื่อๆบอกกันตามกงๆเลยว่ายังไม่ได้มีความรู้ในเรื่องนั้นแต่คิดว่าจะใช้ความรู้จากระบบรากฝอยอันนี้กับรากใหญ่ของอันนี้ไปปรับใช้กับสายพันธุ์อื่นๆถ้าเกิดว่าเวลาเลือกออกมาแล้วเจอนะคะอันนี้เนี่ยรู้ไหมคะว่าเขาเอียงอยู่เนี่ยเขาเอียงอยู่ด้วยอะไรรู้ไหมคะ พอดีเขาอยู่ใกล้มือเราก็เลยแบบได้เห็นไม่ชัดนะคะเขาอยู่ได้หนังสือด้วยไม้อวบน้ำค่ะมีแล้วนะคะเป็นอีก1 reference ที่ดีมากค่ะเอาละค่ะนี้ก็มาเป็นสักขีพยานในการตัดราก เนี่ยพูดกันจริงๆเลยไม่ชอบเลยอะเวลาต้องตัดรากเนี่ยแต่ก็คุณปิ๊บก็ทำให้มีความมั่นใจในการตัดรากมากขึ้นนะปึ๊บนี่เอาละนี่ถามว่า4 ต้นนี้เอามาทำอะไรคะ4 ต้นนี้มาอวดค่ะประกอบฉากพูดเรื่องยิมโนก็เลยเอามาอวดค่ะโอเคขอบคุณคุณปิ๊บมากเลยค่ะสำหรับความรู้นะคะและแมวก็เอามาส่งต่อให้กับแฟนรายการค่ะ